Q&A ครั้งแรกของโปนะครับผมพี่ปีโปกับน้องเพิร์ดจะมีโอกาสเป็นแฟนกันไหมคะของพี่โป้ยาวเท่าไหร่คะถ้าเลือกได้พี่อยากลองแสดงเล่นเป็นบทไหนคะระฆังดังเพราะคนตีระฆังดีไม่ตีก็ดังส่วนคนดีไม่ตีจะดังไหมอับดุลเอ้ยถามได้ตอบได้ครับผมก็สวัสดีครับกับโปยาม at home นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตอบคำถาม Q&A ครั้งแรกของโปนะครับผมคำถามเนี่ยก็มาจากทาง Facebook Page นะฮะที่คนเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ว่าอยากถามอะไรของโปบ้างนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคลิปแรกแล้วจะมีคลิปต่อไปก็ฝากคอมเมนต์นะฮะเอาไว้ว่าอยากดูคลิปแบบไหนอีกบ้างหรืออยากให้มี Q&A รอบที่2อีกหรือรอบต่อไปอีกก็บอกมาได้นะครับผมมาก็จะเริ่มด้วยคำถามแรกกันอยากรู้เรื่องการเรียนพี่โป้ค่ะเรียนคณะอะไรที่ไหนแก๊งเพื่อนๆที่สนิทเป็นยังไงบ้างมีอาจารย์และวิชาที่ชอบไหมคะเรียนนะครับเรียนคณะ Communication Arts นะครับของม.กรุงเทพอินเตอร์แต่ว่าเห็นว่าตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนชื่อคณะไปแล้วก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่ออะไรแก๊งเพื่อนสนิทเป็นยังไงบ้างคือคนก็จะเรียกแก๊งพวกโป้ว่าแก๊งศิลปินเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มก็จะมีกิมที่เป็นนางแบบสายอินฟลูเอนเซอร์มีอินกี้ที่เป็นนักร้องของลาเวนด้าหรือเป็นนักร้องนักแสดงแล้วก็เจนเป็นนักแสดงของช่องจิมเอ็มอยู่แล้วก็จะมีโป้อีกคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นเน็ตไอดอลอีกคนหนึ่งฮาเลมไมล์บอกเลยว่าทั้งกลุ่มสนิทกันมากก็จะมีทั้งนายอูพราวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนที่รักกันมากก็ยังช่วยเหลือกันตลอดก็ถ้าสุดมีอะไรก็ยังโทรหากันเพื่อนก็ยังโทรมาบ้างแบบช่วยนี่หน่อยโป้ก็เลยมึงช่วยอันนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือรักกันมากมีวิชามีอาจารย์และวิชาที่ชอบไหมมีครับมีแน่นอนชอบอาจารย์ฟีโน่ครับผมอาจารย์ฟีโน่เป็นตอนสอน AI อ่ะเป็นเหมือน Photoshop นี่แหละแต่ว่าเป็นระดับสูงกว่า Photoshop แล้วก็อาจารย์ฟีโน่เนี่ยเป็นอาจารย์ที่เก่งมากเคยเรียนพิซซ่าพวกโปด้วยชอบอาจารย์ฟีโน่ตรงที่ว่าเขาเป็นคนเก่งแล้วก็ชอบดนตรีไทยโปเป็นคนที่ชอบระนาดเอกมากเขาก็ได้มี YouTube Channel ของตัวเองด้วยชื่อว่าฟีโน่เดอะรานาดถ้าใครอยากไปลองฟังอาจารย์ฟีโน่ตีนะครับก็ไปลองฟังได้อาจารย์ฟีโน่เล่นเยอะมากคือเล่นเองตัดต่อเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อีลาสนะครับวิชาที่ชอบคือของอาจารย์ฟีโน่อีลาสพอได้เรียนแล้วได้เอามาใช้จริงก็คือตอนที่ทำแบรนด์ขนมขึ้นมาของตัวเองก็คือที่ชื่อว่า No Brand Snacks ก็ได้วาดแบบตัวจิ้งจอกขึ้นมาเองอะไรเงี้ยวาดโลโก้ทุกอย่างขึ้นมาเองหมดเลยก็รู้สึกว่าได้ใช้จริงก็เลยชอบวิชานี้คิดยังไงกับเมนูใน EP แรกเข้าน้ำไปกี่รอบไม่รู้ครับแต่ที่รู้ถ้าสุดเห็นภาพยังโอเคแต่ถ้าได้กลิ่นจะไม่คิดจะกินเลยถ้าวันนั้นไม่โดนบังคับให้ว่าต้องกินนะก็จะไม่กินเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าถ้ากินแล้วท้องเสียแน่ๆแล้วก็ท้องเสียจริงๆมา4 โมงกว่าก็เข้าห้องน้ำตลอดเวลาจนถึงประมาณ3 ทุ่มครึ่งถึงจะเริ่มกินข้าวใหม่ได้ก็คือนอนท้องเสียอยู่บนเตียงนอนลุกไปของน้ำนอนลุกของน้ำกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่าหาทำตรงนี้ดีกว่าแต่ถามว่าคิดยังไงเหรอจริงๆก็ถ้ามันไม่มีกล้วยเพราะว่ากินได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ปีโปกับน้องเพิร์ดจะมีโอกาสเป็นแฟนกันไหมคะโป้กับน้องเพิร์ดครับก็เป็นพี่น้องกันเนาะรู้จักกันในฐานะแบบคนที่ร่วมงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยความ relationship ของโป้กับน้องก็เป็นแบบพี่น้องอย่างเงี้ยน้องมีอะไรโป้ช่วยโป้เลยช่วยอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีโอกาสเป็นแฟนไหมคิดว่าไม่น่าจะมีนะมันคือเรื่องของอนาคตแต่ถ้าณเวลานี้โป้ก็กล้าพูดเลยว่าไม่มีครับคำถามที่4อยากถามพี่ชายว่ามีแฟนหรือยังคะก็ยังไม่มีแฟนครับกำพร้าคนคุยฮะช่วงนี้ห้องแชทว่างมากโทรศัพท์นี่ไม่จำเป็นต้องจับคือจับทีไรเนี่ยก็มีแต่ว่าเฮ้ยมึงเล่นเกมเปล่าเฮ้ยมึงดูแมวดิน่ารักมากเลยกูส่งแมวไว้ให้ดูมีแค่เนี้ยวันทั้งวันไลน์ว่างนะครับไม่มีแฟนนะครับพี่ทายังเป็นอะไรกับพี่เจสันยังคะโอ้โหยากว่ะ
เขาเป็นอะไรกันนะเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงฮ่าคำถามต่อไปพี่โป้คิดจะทำคลิปเกี่ยวกับทำอาหารไหมคะอยากเห็นพี่โป้ทำ555 hashtag จะช่วยคิดชื่อคลิปเลยถ้าทำจริงๆอีคิดว่าจะทำไหมหรอก็คิดว่าทำนะแต่มันคือเรื่องของอนาคตแหละแต่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรคือส่วนตัวชอบทำอาหารอยู่แล้วและมีแพลนที่จะไปเรียนต่อเหมือนกันในแบบหลักสูตรการทำอาหารแต่ว่าต้องมีเวลาว่างมากกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากทำอาหารให้เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยอยากไปเรียนต่างประเทศแล้วก็อะไรที่เป็นไลฟ์สกิลเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากเรียนรู้ให้หมดอย่างเช่นทำอาหารก็เป็นไลฟ์สกิลเนาะก็อยากเรียนรู้เพราะรู้สึกว่าไลฟ์สกิลอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวไปจนวันตายคำถามต่อไปถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงอยากทำอาชีพอะไรคะอยากเป็นนักธุรกิจครับผมเพราะว่ามีความฝันในวัยเด็กว่าอยากไปเที่ยวรอบโลกการไปเที่ยวรอบโลกได้เนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะเนาะค่าสารพัดสิ่งอ่ะค่ายาค่าอะไรเงี้ยคือตอนแรกตอนเด็กเลยนะแพลนว่าอยากเที่ยวรอบโลกแบบคือเหมือนป๊าเคยพาป๊าไปฮันนีมูนที่ยุโรปแล้วเราเลยโตขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยป๊าเคยพามาฮันนีมูนทั่วยุโรปเลยเราเนี่ยต้องเที่ยวรอบโลกแล้วอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าถ้ามีแฟนหรือมีภรรยานะครับก็อยากจะพาภรรยาหรือแฟนเนี่ยไปเที่ยวรอบโลกแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เที่ยวคนเดียวได้ครับชอบเที่ยวคนเดียวอยู่แล้วอยากเข้าป่าเข้าเขาอะไรเงี้ยรู้สึกชอบอยู่กับธรรมชาติมันฮิลอัพชีวิตจิตใจโบดีในฐานะที่พี่โป้เคยแสดงเรื่องเด็กใหม่มาก่อนพี่โป้คิดอย่างไรกับตัวละครยูริในเรื่องเด็กใหม่คะและพี่คิดว่ายูริกับแดนโนะใครเก่งกว่ากันเอาจริงๆปะเคยแสดงจริงเรื่องเด็กใหม่นะครับก็ใครทุกคนไปหาดูกันได้นะครับแสดงหนึ่งใน EP 2มั้งจำ EP ไม่ได้เหมือนกันคิดว่ายูริกับแดนโนะใครเก่งกว่ากันเนาะเอาจริงมะซีซั่น2ไม่ได้ดูเลยขอโทษไม่สามารถเป็นอับดุลได้ในคำถามนี้ไม่ได้ดูจริงๆหนึ่งในโป้เป็นคนที่ไม่ติดซีรีส์ไม่ดูซีรีส์เพราะรู้สึกว่าซีรีส์มันนานอ่ะมันต่อแล้วแบบเกือบชั่วโมงอ่ะคือเป็นคนที่ถ้าดูแล้วอ่ะอยากดูให้มันต่อกันแบบปั๊บรอบเดียวให้มันจบไม่ชอบอะไรที่มันค้างคาพอถ้าสุดเมื่อไหร่ที่มันค้างคาแล้วเราแบบมีกิจกรรมที่ต้องทำเยอะไหนจะคุยงานโทรศัพท์อะไรเงี้ยบามันทำให้แบบเราไม่มีเวลาว่างกลับไปนั่งดูตรงนี้อะไรเงี้ยถ้าให้เลือกดูซีรีส์หรือดูละครหรือดูหนังอะprefer ที่จะดูหนังมากกว่าเพราะว่าหนังมันจบภายในชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยซึ่งมันขมวดทุกอย่างมาให้หมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปไต่ตรองเองว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ของพี่โป้ยาวเท่าไหร่คะมั่นใจในขนาดของตัวเองมากแค่ไหนก็ยาวอยู่นะก็มั่นใจนะดูแขนดิโฟอาร์มก็ใหญ่มากโดยเฉพาะข้างขวาแข็งแรงด้วยเนี่ยก็กล้าพูดว่ามั่นใจว่าตัวเองแข็งแรง TIM เลยค่ะสีอาหารผลไม้สัตว์เลี้ยงแนวเพลงศิลปินต้นแบบภาพยนตร์งานอดิเรกต่างๆที่โป้ชอบอย่างแรกชอบสีขาวก่อนสีขาวเพราะรู้สึกว่าทุกคนน่ะคือสีขาวที่ทุกช่วงเวลาในชีวิตของเราอ่ะมันจะมีสีอื่นนะมาโปะพอเราเจอเรื่องอะไรอ่ะสีนั้นก็จะมาโปะลงกระดาษสีขาวอ่ะเลยชอบสีขาวสีน้ำเงินเพราะเป็นคนชอบมองท้องฟ้ากับทะเลเวลาเอาขาจุ่มน้ำแล้วมองฟ้ารู้สึกแบบสบายรู้สึกไม่เครียดรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็สีดำชอบสีดำเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเรามั่นใจมันคือสีที่ทำให้เราแบบเรามีความแบบหนักแน่นอะไรประมาณนี้อาหารเรากินได้หมดทุกอย่างเลยครับกินได้ทุกประเภทยกเว้นของเผ็ดอย่างเดียวที่ไม่ได้กินแล้วยกเว้นอาหารป่ากินไม่ไหวอย่างเช่นแบบแมลงอ่ะเคยลองเหมือนกันรู้สึกว่าขนลุกผลไม้ชอบที่สุดผลไม้ที่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตของโป้นะคืออะไรก็ตามเอามากินได้หมดแต่ถ้าชอบที่สุดนะครับก็ชอบสตรอเบอรี่ครับผมสัตว์เลี้ยงครับชอบจิ้งจอกครับชอบเรดฟ็อกซ์มากๆอยากเลี้ยงเรดฟ็อกซ์แล้วก็เคยคิดอยากเลี้ยงเพนกวินนกฮูกอะไรเงี้ยอยากเปิดเป็นเอ็กโซติกเฮาส์อะไรเงี้ยไม่รู้ดิชอบสัตว์เลี้ยงเพราะรู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็เขารู้สึกสบายใจที่อยู่กับเราแล้วก็เล่นกันเข้ากอดเข้านู่นนี่นั่นแล้วแบบแฮปปี้แนวเพลงเป็นคนฟังได้ทุกแนวเลยอะแต่ถ้าชอบจริงๆนะจะชอบแจ๊สเพราะว่ารู้สึกรีแลกซ์รู้สึกแบบชิลทำอะไรก็ได้รู้สึกล่องลอยอะไรประมาณนี้แบบฟังที่ไหนก็ได้ไม่เบื่ออะไรประมาณนี้ศิลปินต้นแบบเอาจริงๆไม่มีเลยอะแต่ถ้าจะมีศิลปินในใจอะที่เป็นไอดอลเลยคือพี่มาริโอ เมาเลอร์ครับค
เคยเจอพี่โอครั้งหนึ่งไปเรียนร้องเพลงตอนนั้นที่RCA ตอนนั้นจะมีคอนเสิร์ต GTH StarTex ก็เลยได้เจอพี่มาริโอเมาเลอร์นะครับก็เขินมากเขินหน้าแดงเลยคือครั้งแรกที่เลยเขินหน้าแดงขนาดนั้นภาพยนตร์ที่ชอบนะครับชอบเบนจามินบัตตันครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับว่าเกิดมาเป็นโรคหายากแก่ก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปหนุ่มแล้วค่อยกลับไปวัยรุ่นแล้วก็เด็กก็เลยชอบเรื่องนี้มากรู้สึกมันเป็นหนังสตอรี่ที่แบบหนังชีวิตเลยที่ดูตั้งแต่เด็กแล้วชอบมากๆมี Before You ฮะหนังเรื่องนี้ทาดาต้องไปดูกันบอกเลยดีมากชอบดูแล้วเขินอ่ะงานอดิเรกนะครับเอาจริงว่าตอนนี้เริ่มอยากจะเป็นสายกราฟฟิตี้แล้วเริ่มอยากไปแบบไปเพ้นท์กำแพงทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็เริ่มด้วยการเพ้นท์บอร์ดของตัวเองที่เอามาเล่นจนจะพังแหล่ไม่พังแหล่ทุกวันนี้ก็อยากจะเพ้นท์บอร์ดใหม่แล้วก็ไม่เล่นแล้วก็เก็บไว้ในห้องโชว์บ้าคำถามต่อไปพี่โป้เต้นเพลงปูนิบอีปี๊ดให้ดูหน่อยครับตอนนี้นะครับเราเป็น Q&A นะฮะเราไม่ได้ถามว่าให้ทำนะครับผมก็มีโอกาสอยากจะทำเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวลงคลิปให้ดูเองแน่นอนคิดว่าได้ทำแหละสักวันหนึ่งแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะชอบทานอาหารภาคไหนคะทานส้มตำเก่งไหมคะจริงๆชอบทุกภาคเลยนะเพราะรู้สึกว่าทุกภาคเขาจะมีความซิกเนเจอร์ของตัวเองจะมีความรสชาติของตัวเองที่แบบไปภาคนี้ก็จะไม่ได้กินของภาคนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนทานเผ็ดได้น้อยก็เลยซวยหน่อยแบบอ่อนแอกินได้ไม่ค่อยเยอะทานส้มตำเก่งไหมคะกินเก่งครับแต่ว่ากินเผ็ดไม่ได้ถ้ากินเผ็ดมากสุดคือพริก1 เม็ดก็คือแบบนั่งอยู่ฮะหน้าแดงเหงื่อออกโซกหน้าชาอะไรอย่างเงี้ยถ้ากินพริกเยอะๆคำถามต่อไปอยากถามพี่โป้ว่าพี่ชอบผลงานเรื่องไหนของตัวเองมากที่สุดถ้าเลือกได้พี่อยากลองแสดงเล่นเป็นบทไหนคะหนูชอบพี่มากๆเลยจะคอยติดตามผลงานตลอดไปรักนะคะก็ชอบเรื่องไหนเหรอพุ่งตรงเลยชอบทุกเรื่องเพราะรู้สึกว่าทุกเรื่องนะครับคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันถ้าสุดเรื่องไหนที่มันเหมือนกันอ่ะเราอาจจะเปรียบเทียบมันได้แต่พอเรื่องไหนที่มันคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเปรียบเทียบอะไรเลยเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันมากถ้าถามจริงๆชอบไหมชอบทุกเรื่องเพราะรู้สึกว่าชอบเวลาที่ตัวเองไม่เป็นตัวเองเพราะว่ามันคือวันที่เราถ้าสุดเราเป็นคนอื่นได้เมื่อไหร่มันทำให้เราเข้าใจบุคคลประเภทนั้นน่ะดียิ่งขึ้นถามว่าอยากลองเล่นบทแบบไหนอยากลองเล่นบททุกแบบเลยอยากลองแบบเป็นคนบ้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเพราะรู้สึกว่าคำว่าการแสดงอ่ะมันทำให้เราได้ลองทำอะไรสิ่งใหม่ๆถ้าสมมติว่าโบแม่งเดินออกไปข้างนอกโบตะโกนว้าอย่างเงี้ยคนก็คงหาโบเป็นบ้าโบคงทำมันไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าวันที่โบไปอยู่ในห้องแบบห้องเวิร์กช็อปหน้ากล้องที่บทเป็นอย่างนั้นแล้วโป้คงแบบออกเป็นตะโกนโลดเต้นบ้าเป็นบอทำอะไรของโป้ได้หมดเลยโป้รู้สึกว่าการแสดงทำให้แบบโป้ได้ลองอะไรสิ่งใหม่ๆเยอะแยะมากขึ้นรักทีมงานโป้ยี่โป้ยำไหมครับก็รักแหละรักรู้สึกว่าทำกันบ้างกันมาค่อนข้างหนักเนาะทั้งฝ่าย Creative Producer หรือว่า Production House ที่คือแบบทีมตัดต่อเองด้วยทีมประสานงานเลยหลายๆอย่างคือทุกคนทำงานเต็มที่มากก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับคือการที่จะมีโป้ยี่โป้ยำได้เนี่ยไม่ใช่มีโป้แค่คนเดียวยังมีทีมเบื้องหลังอีกตั้งแบบ10 คนน่ะมันกว่าจะทำสำเร็จออกมาได้1 EP อะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าโป้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่เราช่วยกันประชุมกันมาเป็นเดือนกว่าจะเกิด Channel โป้ยี่โป้ยำขึ้นมาได้ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆรักทุกคนจริงๆนะครับคำถามต่อไปประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีวันลืมที่ไหนทำไมและอยากไปประเทศไหนที่สุดที่ยังไม่เคยไป2วีรกรรมที่จะไม่ลืมสมัยไฮสคูลโอ้โหเยอะมากเลยปวดหัวเลยโอเคเอาข้อ1ก่อนแล้วกันประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ไม่มีวันลืมและอยากไปประเทศไหนมากที่สุดสิงคโปร์มั้งวันนั้นตรงกับวันนี้พอดีตรงกับวันฮาโลวีนพอดีด้วยความที่ตอนนั้นมีแฟนหนีไปเที่ยวสิงคโปร์เพราะมันเป็นประเทศที่เราอยากไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแชร์ตังค์กับเขาแบบเราไปเที่ยวกันก็หนีป้ามาไปแล้วก็ปิดโทรศัพท์ปิดเครื่องแล้วก็บอกพี่เลี้ยงให้บอกพ่อแม่ว่าแบบไปต่างจังหวัดนะแบบปิดเครื่องแต่จริงไม่ใช่ต่างประเทศหนีไปต่างประเทศอ่ะทุกคนคิดดูดิไม่คิดจะทำอีกเลยหลังจากนี้ก็คือถ้าจะไปไหนก็คือบอกตามน้ำตรงๆก่อนไม่โกหกแล้วก็ประเทศที่อยากไปเหรออยากไปขั้วโลกเหนือมั้งหรือว่าอยากไปญี่ปุ่นอีกก็ไม่รู้เพราะอยากไปดูแบบจิ้งจอกอยากมันมีแบบ Fox Village Red Fox Village ก็เลยอยากไปดูอย่างหนึ่งอันที่2วีรกรรมที่จะไม่ลืมในสมัยไฮสคูลวีรกรรมที่จะไม่ลืมเลยนะครับคือปีโป้นะฮะ
ไปอยู่ดอมที่สิงคโปร์คืออยู่หอของโรงเรียนนี่แหละสิ่งที่เลวที่สุดที่เคยทำเลยก็คือโป้สามารถปีนลงมาจากชั้น4เพื่อที่จะหนีไปนอนที่บ้านรุ่นพี่ดีนะที่พี่ตกลงมาตายอ่ะนั่นแหละวีรกรรมแล้วก็มีวีรกรรมดีๆนะก็แบบอย่างเช่นเป็นตอนที่โป้เพิ่งเริ่มเล่นแบดอะไรเงี้ยเหมือนเขาได้แชมป์ของเรียนมา3 ปีซ้อนแล้วเลยแล้วโป้ก็ไปล้มแชมป์ภายใน6 เดือนทั้งที่โป้ไม่เคยเล่นแบดเลยแบบซ้อม6 เดือนแบบซ้อมอย่างจริงจังวันละ10 ชั่วโมงแล้วก็ลงเขาได้ก็เป็นวีรกรรมที่จะไม่ลืมอีกเลยครับแล้วก็ทำให้ไหล่หลุดด้วยช่วงนี้มีกระแสย้ายประเทศถ้าโป้เลือกได้อยากไปประเทศไหนเพราะอะไรไม่ดราม่านะคะอยากเลือกที่ประเทศที่แบบมีธรรมชาติเยอะๆแล้วก็ปีนผาได้เพราะรู้สึกว่าธรรมชาติกับการปีนผาเนี่ยมันไปควบคู่กันในใจอ่ะอยากไปแบบพวกแบบนิวซีแลนด์แบบไปนั่งดูแกะแบบอะไรเพราะว่าชอบธรรมชาติเนี่ยรู้สึกว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่แบบเปิดกว้างแบบมีแต่ภูเขาแกะสายลมโอ้ชอบ4วันเกิดปีนี้ถ้าขอพรแล้วเป็นจริงอยากจะขออะไรเอาจริงๆว่าตั้งแต่เกิดมาขอพรข้อไหนนะไม่เคยเป็นจริงสักข้อเลยก็เลยค่อนข้างไม่คาดหวังกับการขอพรแล้วถ้าเราขอพรแล้วเป็นจริงอยากจะขออะไรก็คงขอให้ตัวเองที่ถ้าสุดทำธุรกิจตัวไหนแล้วเนี่ยก็อยากขอให้ตัวเอง success แค่นั้นแหละว่าสิ่งที่ต้องการมีแค่นี้เลย6ใน10 ปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่วิ30แล้วอะท่องเที่ยวมั้งแบบหรือว่าอาจจะเลี้ยงลูกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็พูดยากเนาะเพราะจริงๆโป้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตนี้โป้จะต้องมีชีวิตคู่อะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่าตัวเราอะไม่ต้องสร้างครอบครัวใหม่แต่ก็ดูแลครอบครัวปัจจุบันของเราเนี่ยให้ดีที่สุดก็พอซึ่งโป้รู้สึกว่าไม่อยากไปฟิกซ์ว่าเอ้ยชีวิตนี้ต้องแต่งงานมีลูกนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเพราะว่าข้อที่8นะครับบอก3 คำที่เป็นตัวเองมากที่สุดหล่อเท่มาก ไม่ใช่ถ้าเป็นแต่ก่อนแล้วตอนเด็กจะพูดคำนี้บ่อยมากช่างแม่งดิถ้าเป็นแต่ก่อนเด็กๆเพราะว่าเป็นคนนี้ช่างแม่งถ้าผ่านอุปสรรคไหนไปไม่ได้ก็คือช่างแม่งค่อยมาเริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เสมออะไรเงี้ยแบบสมมติว่าเราต้องการทำโกนี้มันเต็ม10เราทำไปแล้วแบบ8แต่มันคือลิมิตของวันนั้นแล้วคือเราไปต่อไม่ได้เราไป9ไป10ไม่ได้เนี่ยเราก็ถอยลงมาแบบไม่เป็นไรพักวันนี้ไว้ก่อนวันนี้เราทำได้ดีแล้วเนาะทำได้8แล้วเราไปทำพรุ่งนี้ดีกว่าให้มันได้10อะไรประมาณนี้แบบเชียร์อัพตัวเองตลอดเวลาแล้วคงช่างแม่งดีแล้วก็สู้ต่อไปเก่งมากโป้ โอเคข้อสุดท้ายระฆังดังเพราะคนตีระฆังดีไม่ตีก็ดังส่วนคนดีไม่ตีจะดังไหมอ๋อโอเคถ้าเป็นคนดีไม่ตีระฆังถ้าเป็นระฆังที่ไม่ดีก็จะไม่ดังแต่เป็นระฆังที่ดีก็จะดังเพราะเขาบอกว่าระฆังดีไม่ตีก็ดังเห็นไหมแต่เนี่ยเขาบอกว่าส่วนคนดีไม่ตีจะดังไหมมันจะไปดังได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ตีมันจะไปดังได้ยังไงอ่ะก็เขาเขียนอยู่ว่าระฆังดังเพราะคนตีระฆังดีไม่ตีก็ดังแสดงว่าจบปัญหานี้นะครับเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเขามีข้อสรุปมาแล้วว่าไก่อ่ะเกิดก่อนไข่ไก่เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถสร้างเปลือกไข่ได้แบบนี้เท่านั้นเขาบอกมาแบบนี้จำไม่ได้เหมือนกันมันนานมาแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรอยากถามโอ้อีกก็ถามมาได้นะครับผมไว้ให้แบบทีมงานเนี่ยเก็บรวบรวมคำถามมาแล้วทำเป็น Q&A อีกรอบหนึ่งขอบคุณนะครับผมทุกคำถามนะครับจากเพจปีโป้ดัชพันธ์นะครับผมที่มาคอมเมนต์กันก็ถ้าไม่มีเพจนี้ก็คงไม่มีคำถาม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนปีโป้นะครับคอยสนับสนุนทีมงานโป้ยีโป้ยำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะครับผมฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย